วัสดีค่ะมากินตำขนมจีนใส่หมูยอกำมะหรี่เนาะค่ะเนาะมีปลาดุกพร้อมเนาะค่ะเนาะแล้วก็แหนมพร้อมเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะมากินขนมจีนเหล่นกำมะหรี่เนาะค่ะเนาะยำแรงๆเนาะค่ะเนาะมาเด้อสมัยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเจอกับมะหรี่อีกแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้อาลีพามากินนี่ค่ะตำขนมจีนค่ะเป็นยังไงก็ไม่รู้อยากกินส้ม กินแต่ส้มแล้วกันเนาะมีปลาดุกแล้วกับหมูยอนะคะผักบุ้งประมาณ4-5 ยอดนะคะเนาะมาค่ะมากินกับมะลีเด้อมาค่ะพี่น้องเหงาน้ำกันมาเนี่ยเจ้ารู้สึกแบบเจียวมันเปรี้ยวไหลมาเด้อค่ะปลาดุกมาค่ะกินข้าวพร้อมกินเหรียญพร้อมฟ้าห้องกับฝนตกมันจะเป็นพายุเขามั้งครับบางทรงฝนตกผักบุ้งเพิ่นค่ะแหลงงามเพิ่นละผักบุ้งเพิ่นค่ะช่วงนี้หมึกคุ้งมันแพงค่ะช่วงนี้ลูกทำกำปั้นนะสิกับ10 บาททำกำปั้นเด็กน้อยกับ10 บาทแล้วโคตรแพงค่ะถึงยามแรงมั้งคะเนาะคุ้งแรงขาดอยู่ค่ะกินกับปลาดุกฟ้าห้องคือเป็นยำนาเลยอ่ะเอาไว้ทำเป็นตรงปลาในเทนๆนะหอยไม่นางอ่ะหอยปากกว้างค่ะถ้าฝนตกหยุดจนเสียมันสิขึ้นเนาะค่ะเนาะมันสิขึ้นในไหนาน่ะหอยขมเสียบุ้มตกขาดอยู่ค่ะตำเจียวเป็นลองได้ยินฟ้าห้องบ่ค่ะขนมจีนกินกับอันนี้ค่ะปลาดุกโอ้ปลาเหลื่อม
แข็งเร็วค่ะอารมณ์เป่ามากินนี่มันค่ะเลือดมันเสียงเหรอคะเนาะอันนี้ชื่อร้านเอื้อยค่ะร้านมันจะมีน้ำกว่าเนาะที่เราซื้อมันเนาะขนมจีนมันมีผักกับค่ะมันมีผักสะอมเนี่ยเข้ากันดีป่ะมันโดนลมไม่เชื่อมเย็นนะฮะเพราะว่าเชื่อมเย็นเลยแค่ร้อนค่ะเอ็ดโพออกวันนี้เลย พิษณุโลกออกมากับแพงนะมันต้องไปตกที่บนดอยเขาป่าเห็ดกินญี่ปุ่นเนี่ยแซ่บนะมันกินสดๆนะเห็ดพร้อมจะแซ่บไม่ต้องขามคืนแม่นบอกค่ะรีว่าต้องเห็ดกินสดๆนะคะน้องเก็บมาแล้วแบบฟ้าเห็ดกินรสนี่แบบปลาดุกไอ้บ้านนอกมันตัวน้อยนะคะเนาะ
ก็คือปลาดุกเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงมันสิโตเหมือนไงแซ่บอยู่คะแนนพวกละ35 บาทเองนะคะซื้อเอ้ยเพื่อนก็ขายบ่แพงอิ่มแล้วครับอันนี้เห็นท้องละรีศิลาพี่น้องเลยครับอันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเนาะคำว่าเบิ่งอลีกะฝากเป็นกำลังใจให้อลีคือเก่านะคะน้องลาละค่ะสวัสดีค่ะ